เรามาใส่ใจกับขั้นตอนง่ายๆในการทำคุกกี้สวยๆและเค้กครีมรูปหัวใจกันเพียงใช้คุกกี้เมอแรงมาการองและครีมเนยเท่านั้นรายการฟินปากก็จะช่วยให้คุณอบขนมที่สุดแสนสมบูรณ์แบบนี้ให้คนที่คุณรักได้มาเริ่มทำกันเลย